Good morning. Today I asked ChatGPT, can you update the LA wildfire in English and translate into Thai? วันนี้จะอ่านออกเสียงแล้วก็อ่านคำแปลที่ ChatGPT แปลให้แล้วแปลเอง As of January 15, 2025, Los Angeles is grappling with multiple wildfires, notably the Parasites and Eaton fires, which have collectively scorched over 38,000 acres. The Parasite fires, the largest in Los Angeles County history, has burned approximately 24,000 acres with 17 containment, while the Eaton fire has affected around 14,000 acres with 35% containment. Tragically, these fires have resulted in at least 25 fatalities and the destruction of over 12,000 structures. Approximately 88,000 residents are under evacuation orders, with an additional 84,800 on standby for potential evacuation. แล้ว pronunciation อ่านตามที่เราเข้าใจว่ามันจะอ่านอย่างนี้นะแต่ว่าถ้า pronunciation จริงๆเราก็ต้องไปเช็คอันไหนที่เราไม่มั่นใจเราต้องไปเช็คว่าถูกต้องไหม The situation is exacerbated by critical weather conditions including gusty Santa and winds and low humidity, which are forecasted to persist through Wednesday, potentially intensifying the fires. In response, over 8,500 firefighters from 7 states and 2 foreign countries are actively combating the blazes. International support has been offered, with Canada and Mexico sending firefighters and Ukraine extending assistance. President Joe Biden has declared the affected areas as major disaster zones, enabling federal assistance for local and state response efforts. Residents are urged to comply with evacuation orders and stay informed through official channels. The Los Angeles County Department of Public Health has issued advisories on air quality and safety measures for those returning to fire-affected areas. Latest update on Los Angeles wildfires. อันนี้จะเป็นข่าวนะตามสำนักข่าวเนี่ยจะรอยเตอร์ New York Post AP News นี่เรามาดูคำแปลณวันที่ 15 มกราคม คศ 2025 ลอสแองเจลิสกำลังเผชิญกับไฟป่าหลายจุด โดยเฉพาะไฟป่าพาลิเซดและอีตัน
ซึ่งได้เผาผลาญพื้นที่รวมกว่า 38,000 เอเคอร์ไฟป่าพาริเซดซึ่งเป็นไฟป่าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของลอสแองเจลิสเคยเผาผลาญพื้นที่ประมาณ 24,000 เอเคอร์และสามารถควบคุมได้ 17% ในขณะที่ไฟป่าอีตันได้เผาผลาญพื้นที่ประมาณ 14,000 เอเคอร์ควบคุมได้ 35%น่าเศร้าที่ไฟป่าเหล่านี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 25 รายและทำลายโครงสร้างมากกว่า 12,000 แห่งมีผู้อยู่อาศัยประมาณ 88,000 คนได้รับคำสั่งให้อพยพและอีก 84,800 คนเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงด้วยสภาพอากาศที่วิกฤตรวมถึงลมซานตาอานาที่พัดแรงและความชื้นต่ำซึ่งคาดว่าจะดำเนินต่อไปจนถึงวันพุธและอาจทำให้ไฟป่ารุนแรงขึ้นในการตอบสนองนักผจญเพลิงกว่า 8,500 คนจาก7 รัฐและ 2 ประเทศกำลังต่อสู้กับไฟป่ามีการสนับสนุนจากนานาชาติโดยแคนาดาและเม็กซิโกซึ่งส่งนักผจญเพลิงและยูเครนก็ยื่นให้ความช่วยเหลือประธานาธิบดีโจไบเดนได้ประกาศให้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นเขตภัยพิบัติใหญ่ทำให้มีความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางสำหรับความพยายามในการตอบสนองของท้องถิ่นและรัฐขอให้ผู้ที่อยู่อาศัยปฏิบัติตามคำสั่งอพยพและติดตามข้อมูลจากช่องทางของทางการกรมสาธารณสุขลอสแองเจลิสเคานตี้ได้ออกคำแนะนำเกี่ยวกับคุณภาพอากาศและมาตรการความปลอดภัยสำหรับผู้ที่กลับเข้าสู่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าขอให้พี่น้องทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าอยู่ขณะนี้ขอให้อยู่ปลอดภัยทุกคนให้ปลอดภัยทุกคน Thank you so much for watching